คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast การทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนเนี่ยโดยเฉพาะการทำคอนเทนต์ SEO เนี่ยเชื่อว่าจะได้ยินคำว่าคีย์เวิร์ดบ่อยมากวันนี้เนี่ยผมเลยอยากขอพาทุกคนทั้งที่เข้าใจแล้วเคยผ่านการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคีย์เวิร์ดมาแล้วหรือว่าคนที่ยังสงสัยเกี่ยวกับคีย์เวิร์ดอยู่มาปูพื้นฐานไปพร้อมกันว่าไอ้คีย์เวิร์ดที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงแล้วก็จริงๆแล้วเราควรจะเลือกใช้มันยังไงนะครับ disclaimer ก่อนว่าเนื้อหาในพอดแคสต์นี้เนี่ยมาจากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยการหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับอาจจะมีบางคำหรือว่าบางจุดที่มีความแตกต่างกันไปบ้างกับที่เคยได้ยินมาก็ให้ฟังไว้เป็นเรื่องของคอนเซปต์ละกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคีย์เวิร์ดอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่กว้างใหญ่ไพศาลมันมีจักรวาลของมันที่แบบเรียนรู้ได้ไม่มีที่สิ้นสุดมากๆถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ความหมายของคำว่าคีย์เวิร์ดก่อนความหมายตรงตัวของมันเนี่ยก็คือคำสำคัญของหัวข้อต่างๆใช่ไหมครับแต่ถ้าจะอธิบายในมุมของการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยคีย์เวิร์ดมันก็คือคำหรือว่าวลีที่คนใช้ในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตไม่ว่าเขาจะหาสินค้าหาบริการหรือว่าหาบทความหาความรู้ต่างๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีคีย์เวิร์ดในการค้นหานะครับซึ่งในมุมของคนทำคอนเทนต์เนี่ยการเลือกใช้คีย์เวิร์ดที่ตรงกับสิ่งที่คนที่เขาค้นหาเนี่ยต้องการมันก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เนื้อหามันถูกพบได้ง่ายขึ้นนั่นเองอันนี้คือคอนเซปต์ของคำว่าคีย์เวิร์ดนะและในส่วนของความสำคัญของคีย์เวิร์ดเนี่ยมันไม่ได้มีบทบาทแค่ในการดึงคนเข้ามาเจอเนื้อหาแต่ว่ามันยังสะท้อนถึงความต้องการของคนที่เขาค้นหาด้วยว่าเขาค้นหาด้วยคำนี้เขาต้องการอะไรเขารู้สึกอะไรอยู่หรือว่าเขากำลังขาดอะไรอยู่ส่วนเหล่านี้มันทำให้เราสามารถวางแผนเนื้อหาการทำการตลาดหรือว่าแม้แต่กลยุทธ์ธุรกิจสามารถทำได้ตรงใจกับกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นนอกจากนี้ครับการวางแผนคีย์เวิร์ดเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสการติดอันดับในการค้นหา SEO ranking นั่นเองหรือว่าจะเป็นการช่วยลดต้นทุนการทำโฆษณาออนไลน์ก็คืออยากทำให้มันมีการเข้าถึงแบบออร์แกนิกมากขึ้น3ก็คือมันจะช่วยเจาะกลุ่มเป้าหมายได้แบบแม่นยำมากขึ้นคีย์เวิร์ดมันช่วยจำกัดกลุ่มเนอะให้มันแบบไม่มีคนที่อาจจะไม่ได้สนใจแล้วเข้ามาเจออะไรเงี้ยเหมือนเป็นการคัดว่าคนที่สนใจจะได้เข้ามาเจอสิ่งนี้จริงๆอย่างสุดท้ายก็คือมันช่วยขยายการมองเห็นไปยังแพลตฟอร์มต่างๆนอกเหนือจาก Google ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่าคีย์เวิร์ดมันสำคัญเฉพาะกับการค้นหาบน Google เท่านั้นแต่ว่าความจริงแล้วแพลตฟอร์มอื่นๆจะ YouTube TikTok Instagram หรือแม้แต่พวก Lazada Shopee เนี่ยเขาก็ใช้ระบบการค้นหาที่อ้างอิงจากคีย์เวิร์ดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการเลือกใช้คีย์เวิร์ดให้มันเหมาะสมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คอนเทนต์ของเราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้สูงขึ้นได้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับสรุปง่ายๆก็คือคีย์เวิร์ดสำคัญกับทุกแพลตฟอร์มแหละทีนี้เรารู้ไปแล้วเรื่องของความสำคัญแล้วก็คอนเซปต์ของคีย์เวิร์ดเรามาดูประเภทของคีย์เวิร์ดกันดีกว่าคีย์เวิร์ดจริงๆมันมีหลากหลายประเภทมากบางที่บางแห่งเขาแบ่งประเภทไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ว่าจากประสบการณ์การทำงานของผมละกันจะขอแบ่งให้แบบเข้าใจง่ายๆก็คืออันแรกก็คือ generic keyword เราเรียกมันว่าคีย์เวิร์ดทั่วไปคีย์เวิร์ดนี้มันจะมีความกว้างมากๆเช่นรองเท้าครีมบำรุงผิวกล้องถ่ายรูปคำพวกนี้เป็นคำที่ทั่วไปมากๆใช่ไหมตามชื่อมันนะ generic แต่ว่าด้วยความที่มันทั่วไปเนี่ยมันก็เลยมีความหมายที่อาจจะกว้างมากในเชิงของ SEO ในเชิงของการค้นหารวมถึงมันมีการแข่งขันที่สูงมากๆด้วยโดยเฉพาะถ้าเกิดเราเป็นเว็บไซต์ใหม่แพลตฟอร์มใหม่ๆที่เปิดขึ้นมาการที่เราจะเลือกใช้คีย์เวิร์ดที่เป็น generic เพียวๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ติดอันดับได้ยากหรือว่าคนเข้าถึงเราได้ยากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับมันก็เลยตามมาด้วยประเภทที่2ก็คือ long tail keyword คีย์เวิร์ดเนี้ยมันจะมีความเจาะจงขึ้นมาหน่อยอาจจะมีความยาวแบบ 2-3 คำ 3-4 พยางค์อะไรเงี้ยครับเช่นรองเท้าวิ่งผู้ชายหรือครีมบำรุงผิวสำหรับคนเป็นสิวอะไรเงี้ยตรงเนี้ยพอคีย์เวิร์ดมันลองขึ้นหรือว่ามันมีหางมาต่อมันมีความแบบเฉพาะมากขึ้นแน่นอนว่า Search Volume มันก็ต่ำลง
ต่ำกว่า generic keyword แน่นอนแหละแต่ว่ามันก็มีโอกาสติดอันดับได้สูงกว่าเพราะว่าการแข่งขันมันก็น้อยลงไปด้วยและก็มันเป็นความต้องการที่แบบเฉพาะเจาะจงของผู้ค้นหาจริงๆนะครับผมจะแบ่งประเภทแบบหลักๆแค่2อันนี้เลย generic keyword แล้วก็ long tail keyword แต่ว่ามันก็จะมีคีย์เวิร์ดประเภทอื่นๆที่อาจจะถูกนำไปใช้ในต่างวาระต่างโอกาสต่างคอนเทนต์ด้วยเช่นกันอย่างเช่นแบรนด์คีย์เวิร์ดคำค้นหาแบรนด์คีย์เวิร์ดเนี่ยมันคือมีแบรนด์อยู่ในนั้นด้วยเช่นรองเท้าวิ่ง Nike iPhone 15อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าจะถูกใช้ในแบบงานที่เป็นแบรนด์มากๆหรือว่าใช้ในกรณีที่เราเป็นแพลตฟอร์มที่ขายสินค้าที่มีแบรนด์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันขึ้นอยู่กับวาระโอกาสตามที่บอกมาเลยเนาะอย่างที่2ก็คือ local keyword ถ้าใครได้ฟังพอดแคสต์ในตอนที่เป็น local SEO แล้วเนี่ยก็คอนเซปต์เดียวกันเลยครับคำค้นหาที่มันใช้พื้นที่เป็นตัวจำกัดเป็นตัวทำให้มันแคบลงเช่นร้านกาแฟพะเยาอู่ซ่อมรถเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ seasonal keyword ก็เป็นคำค้นหาตามช่วงเวลาตรงกับชื่อมันเลยเช่นของขวัญปีใหม่ชุดฮาโลวีนสำหรับเด็กอะไรเงี้ยครับก็จะช่วยทำให้ขอบเขตคีย์เวิร์ดมันแคบลงแล้วก็ถึงกลุ่มเป้าหมายจริงๆได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวพอเราทำงานไปเรื่อยๆเราก็จะเจอว่ามันจะมีคีย์เวิร์ดแบบนี้อีกหลายประเภทมากๆซึ่งจะถูกนำไปใช้ในหลายรูปแบบบางอันเอาไปใช้ทำบทความบางอันเอาไปใช้ในการเซตแอดเนาะในการเซตแอดบางทีมันก็จะมีแบบเซตให้มันคำนี้แล้วไปเจอแอดเราหรือว่า exclude คำนี้ออกไปอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าแล้วเราจะเลือกใช้คีย์เวิร์ดยังไงล่ะการเลือกใช้คีย์เวิร์ดนะครับมันจริงๆแล้วว่าในเชิงพื้นฐานน่ะมันต้องเริ่มจากการเข้าใจก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายเขาจะค้นหาอะไรซึ่งมันจะมีปัจจัยอยู่ประมาณ4ข้อที่จะแบบช่วยให้เราเข้าใจว่าเขาค้นหาอะไรหรือว่าคำนี้มันมีการค้นหาหรือเปล่าอย่างแรกก็คือ search volume นะครับ search volume เนี้ยมีมากหรือน้อยถ้ามากก็แปลว่ามีคนสนใจหรือว่ามีคนต้องการจะเข้าถึงคีย์เวิร์ดนี้มากอย่างที่2ก็คือcompetition บางเว็บบางเครื่องมือก็จะใช้คำไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันคือความยากในการแข่งขันในคีย์เวิร์ดนี้แหละความยากยิ่งสูงแปลว่าอาจจะทำให้ติดอันดับได้ยากความยากต่ำก็อาจจะหมายถึงทำให้ติดอันดับได้ง่ายซึ่งมันอาจจะสัมพันธ์หรือไม่สัมพันธ์กับ Search Volume ก็ได้นะอย่างที่3ก็คือความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาและสินค้าบริการของเรานั่นเองก็ต้องมาพิจารณาด้วยว่าคีย์เวิร์ดที่เลือกมามันเกี่ยวข้องกับแบรนด์เราหรือเปล่า4ก็คือความตั้งใจของผู้ค้นหาหรือว่า Search Intent นะครับบางเครื่องมือจะมีบอกนะว่า Search Intent ของคนที่เข้ามาหาคีย์เวิร์ดเนี้ยเขาต้องการอะไรจะมาหาข้อมูลมาเปรียบเทียบหรือว่าต้องการจะซื้อเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูปัจจัยเหล่านี้พิจารณาประกอบกันไปด้วยแล้วค่อยเลือกคีย์เวิร์ดที่มันเหมาะสมกับเป้าหมายในการทำงานของเรานะครับในส่วนสุดท้ายของพอดแคสต์นี้เนี่ยเรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับคีย์เวิร์ดไปแล้วแหละผมก็จะขอแนะนำเครื่องมือในการทำคีย์เวิร์ดรีเสิร์ชละกันก็ในเครื่องมือเหล่านี้เราก็จะได้เห็นพวกคำบางคำหรือคีย์เวิร์ดบางคีย์เวิร์ดที่ผมพูดไปนะครับอันแรกเนี่ยก็คือ Google Keyword Planner อันนี้เป็นเครื่องมือฟรีของ Google ที่แสดงปริมาณการค้นหาแสดงการแข่งขันของคีย์เวิร์ดซึ่งถ้าใครทำ Google Ads อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับเครื่องมือนี้ดีนะครับอันที่2ถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะไม่ค่อยได้ใช้ Ahref นะครับมันเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ SEO ที่มีฟีเจอร์ Keyword Planner หรือว่า Keyword Explorer ด้วยเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์มากนะในการแบบดูวิเคราะห์แบบว่าสิ่งต่างๆในว่าหน้าเว็บนั้นหน้าเว็บนี้ว่ามันตรงตามหลัก SEO ยังไงมันมีอะไรยังไงอะไรเงี้ยอย่างที่3คือ SEMrush เหมือนกันถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยเครื่องมือเนี้ยก็คล้ายๆกันครับช่วยในการวิเคราะห์คีย์เวิร์ดของคู่แข่งแล้วก็ช่วยแนะนำคีย์เวิร์ดไอเดียให้กับเราด้วยได้เหมือนกันไอตัวนี้มันจะมีextension ใน Google Chrome ให้เราได้ลองใช้ด้วยนะครับถ้าติดตั้ง extension แล้วเนี่ยแล้วไปที่หน้าเว็บไหนมันก็จะช่วยวิเคราะห์หรือขึ้นมาให้ดูเลยว่าเว็บไซต์นี้มีทราฟฟิกแบบคร่าวๆประมาณไหนหรือว่ามี
อะไรที่เป็นคีย์เวิร์ดของเขาอะไรตรงตามหลักของ SEO บ้างอะไรเงี้ยอันนี้สะดวกในแง่ของการใช้งานคู่กับ Google Chrome อย่างต่อมาก็คือ Uber Suggest ครับอันนี้เป็นเครื่องมือที่ผมใช้บ่อยมากๆเรื่องด้วยแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยมันราคาถูก300 กว่าบาทนะไม่แน่ใจประมาณนี้300หรือ700นี่แหละเทียบแล้วมันถูกกว่าเจ้าอื่นแล้วมันก็เป็นเครื่องมือที่ถ้าไม่เสียตังค์ก็ใช้ฟรีได้แต่จะจำกัดรวมถึงมันมีฟีเจอร์ในการช่วยแบบคิดคีย์เวิร์ดไอเดียให้ AI ช่วย generate ไอเดียของการทำบทความทำคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็ช่วยดูนู่นนี่นั่นที่เป็นตัวเลขหรือว่าสแตทต่างๆที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้เหมือนกันแต่ที่ผมเลือกใช้อันนี้บ่อยนอกจากราคาแล้วเนี่ยคือหน้าตามันใช้งานง่ายครับอันสุดท้ายก็คือ Google Trend เครื่องมือเนี้ยฟรีไม่เสียเงินแต่ว่าไม่ได้ใช้เพื่อดูสแตทคีย์เวิร์ดแบบเจาะจงหรือว่าเชิงลึกมากๆนะมันเอาไว้ช่วยดูเทรนด์หรือว่าแนวโน้มความนิยมของคีย์เวิร์ดหรือท็อปิกต่างๆที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆหรือช่วงเวลานั้นๆเรียกว่าให้เราเห็นภาพเทรนด์คร่าวๆของโลกหรือว่าของพื้นที่ต่างๆในช่วงเวลาต่างๆแล้วกันนะสรุปเลยก็คือคีย์เวิร์ดเนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆในการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งทั้งในเชิงเทคนิคแล้วก็ทั้งในแง่มุมของการที่จะช่วยให้คนทำงานเนี่ยมีจุดยืนหรือว่าทิศทางในการทำงานด้วยเช่นกันนะครับและเรื่องราวของคีย์เวิร์ดอย่างที่บอกไปตอนต้นเลยว่ามันกว้างใหญ่มากแล้วก็มีเรื่องให้เรียนรู้กันแบบไม่รู้จบเลยจริงๆนะครับยังไงถ้าเกิดในโอกาสหน้าเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับคีย์เวิร์ดที่น่าสนใจหรือว่ามีเทคนิคใหม่ๆมีเครื่องมือใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันสวัสดีครับ